เขาเรียกผมว่าเสือตอนที่40สวมแหวนบนเตียงจบไม่บริบูรณ์ด้านไทเกอร์ฮะพ่อครบปีมึงก็เริ่มจากพาลูกกูค้างเลยนะขอโทษครับเธอร้อนแรงดีจริงๆสุดยอดไปเลยผมพูดแซวคนเป็นพ่อตากะว่าจะให้เขาโมโหเล่นๆที่จริงแล้วตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ยคึกดีจริงๆเลยฮะแต่ผมต้องทำงานต่อเนี่ยสิเดี๋ยวกูตบให้ความไปทำงานเลยปะ ขอบคุณนะครับลุงทำให้ผมเรียนรู้ได้เยอะเลยอย่าลืมนะผมทำครบ1 ปีแล้วลุงจะมาอิดออดงองแงไม่ยกให้ผมไม่ยอมนะชิลุงไปเรียกพ่อมาคุยแค่นี้แหละไปทำงานได้แล้วไปรำคาญขี้หน้าฉันจะไปทำงานละอ๋อนั่นสินะเรียกป้ามาคุยอย่างนั้นเหรอมันเหมือนมีความคิดที่แล่นเข้ามาในสมองครับผมยิ้มให้กับคนเป็นพ่อตาด้านเจ้าขาโอ้ยปวดไปทั้งตัวเจ็บไปหมดอะไรจะรุนแรงได้ขนาดนี้ปวดขาไปหมดแล้วตื่นแล้วล่ะคะคุณเจ้าขาทานอะไรก่อนไหมคะหิวค่ะอะไรก็ได้ตอนนี้เลยไม่เคยต้องมาอยู่กัน2 คนแบบนี้เลยฮะเกรงๆเหมือนกันพี่เมย์อยู่บ้านไม่เบื่อหรือไงแถมยังมีเจ้าตัวเล็กนี่กวนใจอีกเมื่อคืนพ่อว่าไหมคะไม่หรอกค่ะพี่คิมเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้เขาก็ใช้เวลา1 ปีนั่นแหละค่ะทำใจว่าแต่จะแต่งกันเลยไหมคะพี่เห็นเขาคุยกันเมื่อเช้าพี่คิมบอกว่าให้คุณไทเกอร์เอาพ่อมาขอได้แล้วนะคะงั้นเหรอคะยอมให้แต่งจริงๆสินะไม่รู้ตอนนี้คนบ้างานจะว่ายังไงเมื่อคืนไปที่บ้านใหม่เขายังไม่ทันจะได้สำรวจอะไรเลยมาถึงก็โดนอุ้มเข้าห้องทำงานเลยคนอะไรคึกอย่างกับม้าคิดอะไรอยู่คะยิ้มหวานเชียวพ่อเคยมีอารมณ์คึกไหมคะคนที่ถูกฉันถามหน้าแดงไปถึงหูเชียวล่ะก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะปกติก็ธรรมดาทั่วไปนะคะเฮ้ยหลบตาตอนตอบอะแบบเนี้ยมันโกหกกันชัดๆโกหกไม่คุยกับพี่เมย์ละฉันแค่อยากจะรู้ความสัมพันธ์พี่กับพ่ออะค่ะรักกันดีไหมพ่องี่เง่าหรือเปล่าเห็นพี่ต้องตามใจพ่อตลอดเลยอะจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะเวลาที่อยู่ด้วยกันเขาก็จะน่ารักมากไม่ต่างจากคนหนุ่มปกติเลยละค่ะอ้อนดีมากอ้อนเหมือนแมวเลยแต่เวลาอยู่ข้างนอกเขาก็จะวางมาดหน่อยให้ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะจริงเหรอคะหนูไม่เคยรู้เลยว่าพ่อมีมุมแบบนี้ด้วย จริงค่ะมีอารมณ์แบบงอนด้วยนะคะแบบเลี้ยงลูกมากๆเราก็เหนื่อยใช่ไหมมีอารมณ์งอนพี่ที่ไม่สนใจอะไรแบบนี้ค่ะพี่คิมน่ารักพี่บอกเลยใครอยู่ด้วยไม่หลงกับบ้านแล้วเธอดูมีความสุขมากๆเลยที่พูดเรื่องพ่อของฉันพ่อฉันก็คงจะมีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับเธอจ้างคนมาเลี้ยงเจ้าคุณสิคะแล้วพี่กับพ่อจะได้มีเวลาให้กันบ้างขอบคุณนะคะที่เข้าใจอย่างที่เสือว่ามันดีจริงๆนั่นแหละที่มีคนมาดูแลพ่อแล้วถ้าคนนั้นรักพ่อของฉันขนาดนี้พ่ออาจจะเป็นผู้ชายแปลกๆทำอะไรเหมือนไม่มีเหตุผลแต่พ่อเป็นคนที่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นตลอดเวลาแล้วคุณเจ้าขากับไทเกอร์ล่ะคะรักกันดีอยู่ไหมมันก็เหมือนรู้สึกโหยหากันมากขึ้นนะคะ คึกดีค่ะ พูดแล้วก็อายเนาะเหมือนเป็นการคุยกับเพื่อนสาวมากกว่าแม่เลี้ยงฮะถ้าดูมีความวัยรุ่นอยู่มากมีการนินทาพ่อฉันเบาๆได้เมาส์กันเหมือนได้คุยกับเพื่อนเลยพอมันก้าวข้ามเส้นแฟนมาแล้วนะคะบอกเลยว่ามันเหมือนโลกอีกใบเลยล่ะค่ะยังไงคะพี่เมย์ก็โลกของสามีภรรยาไงคะ ถ้าคุณอยากรู้คุณเจ้าขาลองโดนขอแต่งงานดูสิคะเดี๋ยวจะรู้เลยเพราะว่ามันจะหมดความเกรงใจกันไปแล้วพูดอะไรคลุมเครือฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยแหม
ด้านไทเกอร์อะไรอะลุงเข้าไปสิอย่ามาทำลายบรรยากาศลูกกับเมียฉันไม่เคยคุยกันแบบนี้ขอฉันซึมซาบบรรยากาศนี้ก่อนผมบังเอิญมาเจอพ่อตาที่กำลังกลับมาจากทำงานพอดีแต่ไม่ยอมเข้าบ้านกำลังแอบฟังเมียกับลูกคุยกันเสียงหัวเราะคิกคักของสาวๆมันยังไม่เท่ากับประโยคที่พวกเธอคุยกันเลยพี่ก็ต้องบอกพ่อเบาๆหน่อยนะคะแก่มากแล้วอะเฮ้ยยายหนูกำลังนินทาฉันคิ้วของคนที่ถูกนินทาเริ่มขมวดเป็นปมก็ลุงหน้านินทาลายนั้นเบาเป็นเหรอคะจะห้ามยังไงล่ะคะยิ่งบอกให้เบาก็ยิ่งแรงนะดูหน้าคนที่ถูกพูดถึงจะภูมิใจสุดๆไปเลยกับเรื่องนี้เฮ้ยพ่อนี่ไม่ไหวเลยอ่ะบ้ากามจังเราจะเข้าไปได้เมื่อไหร่ครับให้เขาคุยกันเสร็จก่อนเมียกับลูกเข้ากันได้เป็นอะไรที่หาดูยากเลยนะเอ้ยให้ตายเถอะผมต้องมาทนร้อนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะแล้วนี่คุณเจ้าขารอคุณไทเกอร์เหรอคะค่ะพี่เมย์เขานัดว่าหลังเลิกงานจะมารับสงสัยรถจะติดนะคะคืนนี้ค้างไหมคะพี่จะได้ไม่ต้องรอลุงเราเข้าไปเถอะผมยิ้มให้กับคนเป็นพ่อตาเพราะตอนนี้ผมร้อนมากๆบวกกับการไม่ได้นอนมันทำให้ผมนั้นรู้สึกเหมือนปวดหัวตุบๆแกจะพาลูกฉันไปค้างอีกแล้วเหรอเปล่านะครับแต่ถ้ามันดึกก็อีกเรื่องนึงผมไม่อยากให้เธอกลับบ้านดึกๆนะแกไปหิวมาจากไหนเนี่ยคิ้วของพ่อตาผมขมวดยิ่งกว่าเดิมนี่ลุงลองไม่กินตลอด1 ปีดูไหมครับไม่โหยหาให้เตะเลยผมเนี่ยยอมทำตามมาให้เกียรติลุงนะเพราะรักลูกสาวลุงเลยให้เกียรติลุงด้วยอะไรที่ลุงขอผมก็พร้อมจะทำให้ทั้งนั้นน่ะสิฉันยังไม่ชอบขี้หน้าแกอยู่ดีนั่นแหละหน้ามันไส้เหมือนพ่อแต่ก็ดูแลลูกสาวฉันดีๆล่ะแฮ่เสียงแฮ่ที่โผล่มาจากข้างหลังทำให้เรา2 คนตกใจและหันไปมองทำอะไรกันนะคะทั้งคู่เลยมาหาเมียค่ะแต่พ่อตามให้เข้าบ้านแค่เล็กๆดึงผมเข้าไปใกล้เพื่อดุที่ผมเรียกเธอว่าเมียต่อหน้าพ่อโอ้ยพ่อเธอเขาไม่ได้ใส่ซื่อนะเขารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วจะปิดอะไรอีกอะอย่ามาทำหน่อมแนมอินหนูพ่อรู้ตั้งแต่พวกแกได้กันวันแรกแล้วแม่แลดนะเราน่ะไปเถอะจะไปก็รีบไปเลยปะพรุ่งนี้มีงานนะอย่าเบี้ยวงานพ่อไม่งั้นแกโดนบอกว่าที่สามีแกเบาๆหน่อยเมื่อเช้ามาสภาพดูไม่ได้โอ้ยพ่อ ผมหัวเราะออกมาเบาๆแต่โดนคนที่กำลังอายได้ที่ตีที่แขนอย่างแรงไปหาเมียพ่อเลยไปหนูงอนเล่าพรุ่งนี้จะให้เสือไปส่งที่ทำงานเลยค่ะผมพายายลูกแมวขึ้นรถแล้วขับมาที่บ้านทันทีดูเหมือนเธอจะคิดอะไรก็ไม่รู้อยู่ตลอดทางคิดเรื่องอะไรไร้สาระหรือเปล่าวันนี้โทรบอกป้าไปแล้วว่าให้กลับมาขอเมียให้หน่อยคงจะอีกสักพักใหญ่ถึงจะบินกลับมาง่วงค่ะยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลยนี่ฉันขอไปสำรวจบ้านได้ไหมคะเสร็จแล้วปลุกนะของงีบแป๊บหนึ่งด้านเจ้าขาอยู่บ้านใหญ่แบบนี้คนเดียวไม่เหงาหรือไงพอเดินไปเรื่อยๆก็เจอการ์ดวางเอาไว้หน้าห้องนอนขอบคุณ10 ปีที่เรารู้จักกันโอ้มีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันฮะแล้วพอเดินลงบันไดลงไปมันก็มีการ์ดวางอยู่บนโต๊ะรับแขกขอบคุณเด็กน้อยถักเปียที่ตามพ่อไปทำงานในทุกๆครั้งเธอทำให้ฉันรู้ว่าการได้แกล้งเธอมันสนุกแค่ไหนลองไปที่ครัวสิให้ไปที่ห้องครัวเหรอห้องครัวอยู่ไหนฉันเดินลงมาชั้นล่างฉันเดินเพื่อตามหาห้องครัวบ้านนี้ใหญ่จังเลยจะทำความสะอาดยังไงใหญ่พอๆกับบ้านลุงซันเลยมั้งเนี่ยพอลงมาเจอห้องครัวก็เจอการ์ดที่แปะอยู่ที่ตู้เย็นขอบคุณนะเพราะมีเธอฉันเองนี่ไม่ต่างอะไรจากเชฟเลย
ฉันต้องหัดทำอาหารหลายๆอย่างเพื่อมาสอนแมวอย่างเธอทำอาหารแม้เธอจะไม่เคยทำมันได้ดีขึ้นเลยก็ตามตลอด2 ปีที่ผ่านมาแต่เธอก็ทำให้ฉันรอคอยวันเสาร์และวันอาทิตย์เธอทำให้ฉันรู้คุณค่าของวันหยุดเธอทำให้ฉันรู้ว่าการรอคอยที่จะได้เจอเธอมันมีค่าแค่ไหนยิ่งนานวันมันก็ยิ่งชัดเจนแล้วเวลาที่อยู่ใกล้เธอทำให้หัวใจของฉันเต้นรัวทุกครั้งที่ใกล้เธอไปที่ห้องทำงานสิโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยบอกความในใจเหรอโอ้ยนั่นสินะฉันเรียนทำอาหารกับเขามาตั้ง2 ปีนอกจากรู้ว่าเขาทำอาหารอร่อยที่เหลือก็งูปลาไม่เป็นสักอย่างแต่การที่ได้เจอเขามันก็ทำให้ฉันรู้ว่าฉันอยากมาเรียนทุกเสาร์อาทิตย์เหมือนกันฉันเดินตามหาห้องทำงานแต่มันอยู่ที่ไหนนะหาข้างล่างจนทั่วเลยต้องเดินขึ้นบันไดไปหาที่ข้างบนฉันเริ่มหาจากห้องแรกตรงบันไดพอเปิดเข้าไปก็เจอโต๊ะทำงาน2 ตัวที่ตั้งอยู่ในห้องนั้นที่โต๊ะมีชื่อสลักเอาไว้ด้วยน่ารักจังเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็ชอบอะไรที่มันเล็กน้อยแบบนี้เหรอฉันหยิบการ์ดบนโต๊ะขึ้นมาอ่านขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ทำงานคนเดียวอีกแล้วขอบคุณที่มาทำให้เรือของฉันสมบูรณ์ฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะพายได้ไกลแค่ไหนแต่ที่แน่ๆฉันจะพาเธอไปด้วยขอบคุณที่ทำให้การทำงานที่น่าเบื่อของฉันมันไม่น่าเบื่ออย่างที่ผ่านมาฉันชอบนะเวลาที่เธอร้องเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยชอบเวลาที่เธอยิ้มชอบเวลาที่เธอเข้ามาคลอเคลียร์ในตอนที่ฉันกำลังทำอะไรที่หนักเกินไปตั้งแต่วันที่รู้ตัวว่าหัวใจของฉันเต้นผิดจังหวะเพราะเธอในใจของฉันมันก็เป็นเธอมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจนวันนี้มันก็ยังเป็นเธอไปที่ห้องถัดไปสิเฮ้ยจะเก็บน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวแล้วนะจะมาซึ้งอะไรแบบนี้เนี่ยฉันจำไม่ได้ว่าเป็นนายตอนไหนแต่พอรู้ตัวอีกทีนายก็มามีอิทธิพลต่อชีวิตฉันมากเหลือเกินฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชอบถูกนายแกล้งไม่เคยคิดว่าจะหลงไหลสายตาอันเย่อหยิ่งสายตานั้นเมื่อมันมองมาที่ฉันมันเหมือนมนต์สะกดที่มิอาจจะละได้จริงๆในตอนนี้สำหรับฉันมันก็เป็นนายแล้วก็เป็นนายมานานแล้วเหมือนกันฉันออกจากห้องทำงานแล้วเดินตรงไปที่ห้องถัดไปจากห้องนี้ทันทีพอเปิดเข้าไปมันเหมือนโลกของฉันกำลังเดินช้าลงห้องสีม่วงสีพาสเทลที่ตกแต่งอย่างกับว่ามันเป็นห้องของเจ้าหญิงมีเสื้อผ้าที่ฉันออกแบบเอาไว้มากมายทุกชุดตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่หุ่นโชว์ที่ยืนเรียงรายและทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องใช้ในการทำงานฉันหยิบการ์ดที่วางไว้ขึ้นมาอ่านขอบคุณที่ยืนเคียงข้างฉันในวันที่ฉันไร้แสงขอบคุณที่เข้ามาเป็นแสงสว่างที่ทำให้ฉันผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปได้ฉันสัญญาว่าต่อจากนี้ไปฉันจะผลักดันเธอให้สุดทางไม่ว่าเธอจะไปทางไหนก็ตามต่อจากนี้ไปฉันจะไม่มีวันปล่อยมือจากเธออีกเพราะฉันจะไปกับเธอทุกที่ไปที่ห้องนอนสิขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆตอนนี้นายกำลังทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงเลยฉันเดินตรงไปจนสุดทางแล้วตรงไปที่ห้องนอนทันทีฉันพยายามจะเบาเสียงที่สุดเพราะไม่อยากให้คนที่หลับอยู่ตื่นฉันมองหาการ์ดจนไปเจอมันอยู่ที่โต๊ะหนังสือในห้องใบสุดท้ายแล้วนะคะแม้ฉันจะมีเรื่องขอบคุณเธออีกมากมายมีการ์ดอีกหลายร้อยใบก็คงจะดูเหมือนไม่พอขอบคุณค่ะขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รักเธอขอบคุณสัญญา1 ปีของพ่อเธอที่มันทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายพ่อเธอไม่เคยบอกให้ฉันอดทนแต่ที่ฉันเลือกที่จะอดทนเพราะเธอมีค่ามากพอ
ให้ฉันเรียนรู้ที่จะรอฉันเรียนรู้ที่จะพูดมากขึ้นฉันเรียนรู้ที่จะขอโทษและฉันก็เรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเธอฉันอยากมีเธอในทุกๆวันอยากตื่นนอนก็เจอเธอเป็นคนแรกในทุกๆเช้าและเห็นเธอเป็นคนสุดท้ายของทุกๆคืนแต่งงานกับฉันนะคะอะไรอะปรแหวนอยู่ในลิ้นชักที่หัวเตียงเฮ้ยเกลียดความปรเนี่ยขัดอารมณ์จังคนกำลังซึ้งเลยเฮ้ยไม่เขาขอฉันแต่งงานฉันควรจะดีใจสิแต่ทำไมน้ำตามันถึงไหลไม่หยุดล่ะเฮ้ยดีใจจนน้ำตาไหลเลยเหรอเนี่ยเขาไม่ได้ขอครั้งแรกสักหน่อยแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาบอกความรู้สึกของตัวเองแบบนี้แหวนอยู่ในลิ้นชักหัวเตียงอย่างนั้นเหรอบอกแบบนี้แสดงว่าให้ไปเอาเองใช่ไหมฉันค่อยๆปีนขึ้นไปบนเตียงขนาดคิงไซส์เพื่อไปให้ถึงหัวเตียงโดยไม่ทำให้คนที่หลับตื่นยุกยิกเป็นแมวขโมยหรือไงแขนยาวๆรวบฉันเข้ามาไว้ในอ้อมกอดขอโทษนะฉันทำให้ตื่นเหรอฉันค่อนข้างจะตื่นง่ายอะแต่นอนแค่นี้ก็พอแล้วไว้นอนพร้อมเธอคืนนี้ก็แล้วกันเขาตอบฉันแต่ตายังปิดอยู่เลยขอบคุณนะทุกอย่างเลยการพวกนี้ฉันเก็บเอาไว้ได้หรือเปล่าเปลี่ยนคำขอบคุณเป็นอย่างอื่นได้ไหมเสืออยากได้อะไรคะตาที่หลับอยู่ค่อยๆเปิดขึ้นแล้วจ้องมาที่ฉันรู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่ฉันต้องการให้เขาถามฉันใหม่อีกครั้งให้เขาพูดข้อความในการ์ดให้ฉันฟังอีกอยากได้ยินจากปากของเขาแต่งงานกับฉันนะให้ฉันดูแลอีกครึ่งชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม โอ๊ยจะตอบยังไงดีขอเล่นตัวได้ไหมเฮ้ยไม่ทันแล้วค่ะฉันยิ้มให้คนตรงหน้านี่เป็นการขอแต่งงานครั้งที่3จากคนคนเดิมแต่ตอบด้วยความรู้สึกที่ต่างจากเดิมอ้อมแขนจากเขากระชับแน่นขึ้นเสือเขาหายใจไม่ออกคนที่กอดฉันอยู่เอื้อมไปหยิบของบางอย่างจากลิ้นชักหัวเตียงจะมีคุกเข่าขอแต่งงานไหมแต่เป็นเสือน่ะคงไม่มีแน่เลยสไตล์ของเสือไม่ใส่ให้ตอนอย่างว่าก็บุญของฉันแล้วขอมือหน่อยได้ไหมยายลูกแมวฉันส่งมือข้างซ้ายให้เสือแหวนวงน้อยค่อยๆถูกสวมลงบนนิ้วข้างซ้ายอย่างเบามือหัวใจของเขากำลังเต้นแรงจนสะเทือนออกมาถึงคนที่ซบอยู่ที่อกอย่างฉันตอนนี้เขาเงียบไปเลยเขินอยู่งั้นเหรอฉันปีนขึ้นไปนั่งค่อมบนตัวเขาก่อนที่จะโน้มลงมานอนแนบกับอกของคนตรงหน้าอยากได้ยินเสียงหัวใจของเสือชัดๆมือใหญ่ลูบหัวของฉันเบาๆตึกตักตึกตักตึกตักเสียงหัวใจไม่ได้เบาลงเลยความรักที่เริ่มจากความเป็นเพื่อน มันก็ไม่ได้แย่นะเพราะเราเริ่มจากการเห็นข้อเสียของกันและกันแต่เพราะเราใกล้กันเราถึงได้เห็นข้อดีที่ซ่อนอยู่ใครจะรู้ว่าคนที่แกล้งฉันอยู่ตลอดเวลาจะเป็นคนที่รักฉันที่สุดฉันก็ขอบคุณนายเหมือนกันนะด้านมินิทขอบคุณนะคะที่ยอมยกให้สัญญาเลยว่าจะรักลูกพี่ให้เหมือนลูกตัวเองเลยล่ะฟ้ามีเธอไปไหนคุยธุระค่ะเดี๋ยวก็ตามเข้ามาฉันยิ้มให้คนตรงหน้าขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมอย่างน้อยก็ให้ความรู้สึกผิดในใจมันหายไปค่ะตอนนั้นพี่รักเธอจริงๆนะพี่รู้ว่าพี่ไม่สมควรพูดแต่พี่ยอมแบกรับความรู้สึกผิดที่คิดว่าตัวเองหลอกเธอให้รักมันก็อึดอัดเกินไปตอนนั้นพี่รักเธอจริงๆรักมากๆรักมากพอที่จะทำให้ผู้ชายคนนี้หยุดเที่ยวหยุดมองใครๆแต่มันก็เหมือนมีคนที่รักเธอมากกว่าโผล่มาทันทีที่พี่รู้สึกว่าตัวเองแพ้ไม่ได้แพ้
แค่เขารักเธอมากกว่าแต่แพ้เพราะเธอรักเขามากกว่าด้วยฉันสวมกอดคนตรงหน้าขอบคุณค่ะขอบคุณพี่จริงๆอย่ารู้สึกผิดอีกเลยนะพี่ควรจะปล่อยวางได้แล้วเรื่องเนี้ยมัน25 ปี26 ปีเฮ้ยตอนนี้พี่มีผู้หญิงอีกคนที่รักพี่แล้วพี่มีลูกที่น่ารักและลูกสาวพี่กำลังจะเป็นลูกสะใภ้ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณที่พี่มีลูกสาวที่น่ารักขอบคุณที่ยอมยกให้รู้ไหมคะผู้ชายบ้านฉันมีอะไรที่เหมือนกันฉันพระจากชายวัย50ข้างหน้าอะไรเธอรักใครแล้วจะรักได้แค่คนเดียวยังไงล่ะคะฉันยิ้มให้กับพี่คิมเฮ้ยเรียกสามีเธอที่แอบฟังอยู่ออกมาเถอะหน้าคนอะไรหัวเมียชิบหายเมียตัวเอง40แล้วนะไม่ใช่อ้อแล้วไม่นานเสือกับสามีฉันก็เดินเข้ามาเติร์ดนั่งลงที่โซฟาข้างๆฉันจนฉันต้องลุกเพื่อให้เขาเป็นคนคุยเรื่องนี้กับพี่คิมเองห้ามพี่กอดเมียผมอีกนะเมียแกนั่นแหละกอดฉันเฮ้ยหอมมากๆเลยไอ้เสือกลับไม่แต่งมันละเฮ้ยให้มันได้แบบนี้สิคนอะไรแบบนี้ฉันเลยต้องกระซิบบางอย่างให้คนที่กำลังหัวร้อนได้ที่จนเขาต้องหันมามองหน้าฉันแล้วหลีตามองจริงๆฉันยิ้มให้คนเป็นสามีไม่นานเจ้าขาก็เดินลงมานั่งลงที่พื้นข้างๆขาพ่อของเธอนั่นแหละแล้วส่งยิ้มให้ลูกชายตัวดีของฉันก็จะหันมายกมือไหว้ฉันและสามีจะไม่พูดอ้อมโลกแล้วกันนะพี่จะเรียกสินสอดเท่าไหร่สำหรับฉันแล้วฉันมองว่าเจ้าขาเป็นลูกสาวคนหนึ่งพี่ไม่ต้องกลัวว่าลูกพี่จะลำบากไม่นานเสือก็เดินเข้ามานั่งลงที่ข้างเจ้าขาผมสัญญานะครับว่าจะรักและดูแลให้มากเหมือนที่ลุงรักจะไม่ปล่อยมือเธอแม้จะเจอปัญหาหนักแค่ไหนเฮ้ยแค่นี้ฉันก็พอใจแล้วส่วนเรื่องสินสอดก็ใส่มาอย่าให้อายก็พอนะแล้วน้ำตาหยดน้อยๆของคนเป็นพ่อก็ไหลออกมาในเวลาแบบนี้เขาคงจะเจ็บปวดที่ต้องยกให้แต่เพราะว่ามีคนที่จะดูแลได้ดีกว่าก็ต้องให้ไปสินะไม่ร้องสิคะพ่อหนูยังรักพ่อเหมือนเดิมหนูจะมาหาพ่อบ่อยๆบ้านใหม่ของเสือไม่ได้ไกลจากที่นี่เลยใกล้นิดเดียวเองแน่นอนสิก็บ้านนั้นน่ะก็ซื้อเพื่อเธอนี่เพื่อให้เธอกลับมาหาพ่อไปมาหาสู่กันได้สะดวกขึ้นก็ตามนั้นนะส่วนเลิกพี่ไม่สันทัดเรื่องนี้พี่ไม่เคยแต่งงานให้มินิตเป็นคนจัดการก็แล้วกันจะให้พี่ช่วยอะไรก็บอกแล้วส่วนพวกเรื่องสถานที่เดี๋ยวพี่จะคุยกับไอ้ซันให้ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะให้คนไปขอเลิกท่านสินแสที่ฮ่องกงมาให้ขอบคุณนะคะมาโปรดติดตามตอนต่อไปอ้าวตอนนี้เป็นตอนจบแต่เป็นจบที่ไม่บริบูรณ์นะคะตอนหน้ามีตอนพิเศษอีก1 ตอนนี้เป็นตอนที่อ่านแล้วร้องไห้ด้วยแล้วค่ะไอ้ที่สั่นๆเนี่ยแอดร้องจริงนะคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบอยู่ดีๆก็ซึ้งขึ้นมาเองเฮ้ยเก็บน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวร้องไห้จนการ์ดใบสุดท้ายเลยแล้วค่ะคุณผู้ฟังแล้วซึ้งเหมือนกันไหมคะลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ